สะใภ้หลอกบรรยากาศในตอนเช้าของสวนสาธารณะแห่งหนึ่งใจกลางเมืองหลวงกันวงศ์ธินกรนั่งพักเหนื่อยอยู่ที่เก้าอี้ม้านั่งหินอ่อนตัวหนึ่งหลังจากที่เขาวิ่งรอบสนามในสวนสาธารณะครบ5 รอบแล้ววันนี้เขามีเรื่องกลุ้มใจจึงต้องออกมาปลดปล่อยพลังงานและความกดดันโดยการวิ่งรอบสนามเหงื่อที่ไหลออกมาเต็มแผ่นหลังและตามใบหน้าช่วยให้เขารู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นแต่กระนั้นคำพูดของคุณหญิงการดาวงศ์ธินกรผู้เป็นมารดาก็ยังคงดังก้องในหัวเตรียมตัวไปพบกับผู้หญิงที่แม่เตรียมไว้ให้ได้แล้วนะถ้าคราวนี้แกไม่ไปอย่ามาเรียกฉันว่าแม่คุณหญิงการดายืนคำขาดกับเขากันทำได้เพียงแค่รีบออกจากบ้านแล้วก็มาวิ่งออกกำลังกายที่สวนสาธารณะแห่งนี้เพียงเท่านั้นเฮ้อเสียงถอนหายใจออกมาอย่างแรงอยากจะบ้าตายให้รู้แล้วรู้รอดเขาเพิ่งจะอายุ30ต้นๆเท่านั้นยังใช้ชีวิตโสดไม่คุ้มค่าเลยยังไม่อยากแต่งงานหรือมีพันธะใดๆให้มันวุ่นวายแต่แม่กลับมองว่าเขาอายุเยอะแล้วถ้าขืนแต่งงานช้าจะมีลูกไม่ทันใช้อีกอย่างท่านบอกว่าท่านอายุเยอะแล้วถ้าขืนเขาไม่ยอมแต่งงานสักทีแม่เกรงว่าจะอยู่ไม่ถึงได้เห็นหน้าหลานซึ่งเขาก็เข้าใจความรู้สึกของแม่ตั้งแต่เกิดมาท่านไม่เคยมาบังคับฝืนใจอะไรเขายอมตามใจทุกอย่างไม่ว่าจะเรื่องเรียนหรือเรื่องงานแต่ไงในเรื่องของการแต่งงานแม่ถึงได้มาเร่งรัดนักแล้วถ้าหากว่าเขาไม่ยอมทำตามก็จะกลายเป็นลูกอกตัญญูหรือเปล่าการคิดกลับไปกลับมาทำยังไงนะถึงจะเลิกการให้ดูตัวครั้งนี้ได้คิดอย่างไรเขาก็คิดไม่ออกกันวงศ์ธินกรเป็นทายาทเพียงคนเดียวของตระกูลวงศ์ธินกรหนุ่มหล่อโสดและรวยมากเขารับช่วงต่อกิจการอสังหาริมทรัพย์จากคุณพ่อของเขาซึ่งเสียชีวิตไปเมื่อ2 ปีก่อนสาวๆครึ่งค่อนประเทศอยากจะได้ตัวเขาไปเป็นสามีแทบทุกคนแต่ว่ากันติดใจในชีวิตโสดเป็นพ่อมาลัยลอยไปลอยมาไม่ลงหลักปักฐานคิดจะแต่งงานกับใครหรือมีครอบครัวเสียทีจนคุณหญิงการดามารดาของเขานั้นร้อนใจคิดจะหาคู่ครองให้แสงแดดเริ่มแรงร้อนขึ้นเรื่อยๆผู้คนในสวนสาธารณะเริ่มบางตาเพราะทุกคนพอออกกำลังกายเสร็จก็ทยอยกลับบ้านจะมีคนเยอะอีกในช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงเย็นการเองก็กำลังจะกลับเช่นเดียวกันเขาลุกขึ้นยืนเต็มความสูง180 เซนติเมตรแล้วก็ออกเดินทอดน่องไปยังรถยนต์คันหรูซึ่งจอดอยู่ไม่ไกลจากบริเวณนั้นเท่าไหร่นักและในขณะที่เขากำลังเปิดประตูเข้าไปในรถคันหรูนั้นจู่ๆก็มีมอเตอร์ไซค์จากไหนก็ไม่รู้ชนเข้ากับโครงหน้าอย่างจังเสียงดังโครมกระโปรงหน้ารถของเขายุบลงไปในทันทีสีนี่ไม่ต้องพูดถึงถลอกปอกเปิกไปยันตัวถังล้อของมอเตอร์ไซค์คันนั้นบิดเป็นเลข8ส่วนคนขับรถนั่งพับเพียบเรียบร้อยอยู่ตรงแทบเท้าของเขาเอ็นดูวันจันทร์เพ็ญเบิกตาโพลงไปที่กระโปรงรถคันหรูคันนั้นความเจ็บปวดหายเป็นปลิดทิ้งรีบพยุงตัวลุกขึ้นยืนเพื่อเผชิญหน้ากับเจ้าของรถคุณขอโทษค่ะขอโทษจริงๆฉันไม่ได้ตั้งใจเธอยกมือไหว้ปลกพลางคิดในใจว่าทำไมถึงดวงซวยขนาดนี้นี่ขนาดไม่ได้ตั้งใจรถผมยังพังขนาดนี้ถ้าคุณตั้งใจรถผมคงจะย่อยสลายหายไปเลยหรือไง
กันตอบกลับด้วยความโมโหกับโรงรถยุบขนาดนี้เข้าศูนย์ซ่อมก็คงอีกหลายวันเผลอๆอาจเป็นอาทิตย์คันโปรดซะด้วยสิเอ็นดูเองก็นึกฉุนคำพูดของเขาอยู่ไม่น้อยแต่ว่าเพราะตัวเองเป็นฝ่ายผิดอีกอย่างอาการเจ็บตรงหัวเข่าก็แล่นขึ้นมาริ้วๆจึงทำให้เธอพูดอะไรไม่ออกเธอก้มลงไปทำท่าจะยกมอเตอร์ไซค์ขึ้นแต่ก็ช้ากว่าเขาการยกรถมอเตอร์ไซค์ของเธอขึ้นเสร็จเรียบร้อยก่อนที่เธอจะขยับตัวด้วยซ้ำเอ็นดูจึงก้มลงมองแผลที่หัวเข่าซึ่งมีเลือดไหลซิบออกมาเธอสวมกางเกงขาสั้นหัวเข่าของเธอจึงครูดกับพื้นถนนเต็มๆก่อนที่มอเตอร์ไซค์ล้มอุตส่าห์ตั้งใจว่าจะมาวิ่งออกกำลังกายเสียหน่อยไม่นึกเลยว่าจะมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้รถผมพังขนาดนี้คุณจะรับผิดชอบยังไงปวดแผลมากเลยขอนั่งพักก่อนได้ไหมคะแล้วค่อยคุยกันเธอยังไม่ตอบคำถามของเขาแต่กลับเดินกระเพกไปนั่งที่เก้าอี้ม้าหินอ่อนตัวเดิมที่เขานั่งอยู่เมื่อสักครู่กันจึงจำเป็นต้องเดินตามเธอไป5,000พอไหมคะอะไรนะก็ค่าซ่อมรถของคุณไง5,000ก็น่าจะพอมีเลขบัญชีไหมคะเดี๋ยวฉันโอนให้มันจบกันไปจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเธอพูดจบก่อนล้วงโทรศัพท์มือถือออกมาจากกระเป๋าสะพายใบเล็กแล้วก็กดเข้าแอปธนาคารเตรียมจะโอนเงินให้กับเขานี่คุณจะบ้าหรือเปล่ารถผมมันรถสปอร์ตนะแล้วมันก็บุบขนาดนั้น5,000มันจะไปพออะไร5,000น่ะได้แค่ค่าล้างสีดูดฝุ่นเท่านั้นแหละเอ็นดูเงียบพลางคิดในใจว่าค่าล้างรถอะไรจะแพงขนาดนั้นตามที่ผมประเมินด้วยสายตาค่าซ่อมอย่างต่ำก็200,000ฮะอะไรนะ200,000ใครจะมีปัญญาจ่ายเธอตกใจกับจำนวนเงินทำไงดีเนี่ย5,000ที่เธอบอกจะชดใช้เขานั่นก็คือเงินทั้งหมดที่เธอมีอยู่ในตอนนี้แล้วตั้ง200,000เธอจะไปหามาจากไหนคุณดูนั่นเอ็นดูเรียกเขาดังๆแล้วก็ทำเป็นชี้ไม้ชี้มือได้ผลการหันไปตามทางที่เธอชี้หญิงสาวจึงได้ใช้จังหวะนี้หลบหนีจากตรงนั้นเธอวิ่งกระเพลกหนีไปอย่างรวดเร็วไม่สนใจจะเอาแม้กระทั่งมอเตอร์ไซค์ของตัวเองอะไรของคุณเนี่ยเฮ้ยอย่าหนีนะพอเขาหันมาก็เห็นเพียงแผ่นหลังเธอไวๆเขาวิ่งตามไปแต่ก็ไม่ทันเสียแล้วกันยืนเข็นเคี้ยวฟันอยู่สักครู่ก็เดินไปที่รถและกลับบ้านทันทีเอ็นดูที่นั่งหลบอยู่ในพุ่มไม้ลูบอกด้วยความโล่งอกไม่รู้ละวันหลังค่อยคุยกันใหม่วันนี้ขอหนีไปตั้งหลักก่อนละกันแล้วค่อยคิดหาหนทางพูดคุยเจรจากันใหม่ถ้าได้เจอกันอีกนะเอ็นดูบอกกับตัวเองในใจแล้วเธอก็เดินไปที่มอเตอร์ไซค์แล้วก็จูงมันออกไปจากสวนสาธารณะพามันไปเข้าร้านซ่อมตรงข้ามหอพักของเธอหญิงสาวมีหอพักใกล้ๆกับสวนสาธารณะแห่งนี้และเธอมักจะวิ่งออกกำลังกายที่นี่เป็นประจำจึงทำให้เธอรู้จักทางหนีทีไล่ในสวนแห่งนี้ได้เป็นอย่างดีจนสามารถหนีรอดจากนายเจ้าของรถคันเมื่อกี้ได้สำเร็จลุงช่างคะซ่อมนานไหมคะก็ประมาณ2-3 วันแหละหนูต้องเปลี่ยนล้อดูท่าโชคก็คงจะเปลี่ยนด้วยเอ็นดูจึงพยักหน้าแล้วเดินกระเพลกกลับหอพักไปเอ็นดู
วันจันเพ็ญหญิงสาววัย25 ปี เป็นสาวต่างจังหวัดที่เข้ามาสู้ชีวิตในเมืองหลวง เธอเพิ่งสอบสัมภาษณ์งานที่บริษัทยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่งผ่าน และกำลังจะได้เริ่มงานในอาทิตย์หน้านี้ บริษัทแห่งนี้ให้เงินเดือนมากกว่าที่ทำงานเก่าของเธอมากโขอยู่ คงพอจะมีเงินเหลือส่งให้ทางบ้านได้เยอะขึ้น เอ็นดูเมื่อเข้ามาในห้องพักของเธอแล้วก็จัดการล้างแผลให้กับตัวเอง ดีนะที่เป็นแค่แผลถลอกไม่ใช่บาดแผลลึก ไม่อย่างนั้นอาจจะต้องไปเย็บที่โรงพยาบาล ส่วนทางด้านกันก็ได้พารถคันโปรดของเขาไปซ่อมที่ศูนย์ซึ่งมีนายเข้มอนันตราชเพื่อนของเขาเป็นเจ้าของซึ่งเข้มก็ประเมินราคาค่าซ่อมรถให้เขาอยู่ที่ประมาณ 250,000 บาทไปโดนอะไรมาวะเยินซะขนาดนี้เข้มถามเพื่อนรักออกมาพลางเดินสำรวจไปรอบๆตัวรถอย่าไปพูดถึงเลยรีบๆซ่อมให้ข้าเถอะกันไม่อยากคิดถึงเหตุการณ์เมื่อตอนสายเงินค่าซ่อมน่ะแค่นี้คนหน้าแข้งเขาไม่ร่วงแต่มันเจ็บใจที่เสียท่าผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งน้อยอย่าให้เจอนะเดี๋ยวจะจัดการซะให้เข็ดกันเข็นเคี้ยวฟันอยู่ในใจนะเดี๋ยวข้าลัดคิวให้แต่ว่าจะรีบไปไหนวะรถเองก็มีตั้งหลายคันเอาคันอื่นออกมาขี่มั่งเหอะก็คันนี้มันคันโปรดข้านี่วะกันตอบเพื่อนไปแล้วก็นึกถึงเรื่องหนึ่งขึ้นมาได้ตั้งแต่สมัยเรียนแล้วเข้มมันเป็นคนที่ฉลาดรอบรู้ทุกอย่างให้คำปรึกษากับเพื่อนได้ทุกเรื่องถ้าหากว่าเขาปรึกษามันเรื่องการดูตัวในครั้งนี้ก็น่าจะได้คำตอบที่ดีไอ้เข้มข้ามีเรื่องอยากปรึกษาเองหน่อยว่ะเรื่องอะไรวะถามเพื่อนกลับแล้วเข้มก็เงยหน้าขึ้นจากการสำรวจรอบๆคันรถมองหน้าเพื่อนและพอเห็นสีหน้าจริงจังของกันเข้มจึงเดินเข้าไปรุนหลังให้กันเดินไปนั่งที่โซฟาที่เขาจัดไว้ให้ลูกค้าที่มารอรับรถพอกันนั่งลงแล้วเข้มจึงบอกให้เด็กนำน้ำกับกาแฟมาเสิร์ฟแล้วจึงนั่งลงฝั่งตรงข้ามกับเพื่อนและรอรับฟังอย่างสงบการจึงเล่าเรื่องที่คุณหญิงการดาแม่ของเขาต้องการให้เขาไปดูตัวแต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าเขาไม่อยากไปและจะต้องทำอย่างไรถึงจะยกเลิกการดูตัวในครั้งนี้ไปได้เองก็ต้องมีแฟนสิวะคำตอบแบบกำปั้นทุบดินของเข้มทำให้กันแทบสำลักกาแฟก็เขายังไม่อยากมีแฟนแล้วจะให้มีแฟนได้ยังไงกันเล่าก็ใครบอกว่าจะให้เองมีแฟนจริงๆแล้วแค่เองหาใครสักคนมาอุปโลกเป็นแฟนของเองแค่นี้เองก็ไม่ต้องไปดูตัวแล้วพอเข้มพูดจบการก็พิจารณาตามคำพูดของเพื่อนและก็เห็นจริงตามนั้นแฟนหลอกๆนะเหรอได้การละเองนี่มันโคตรฉลาดเลยว่ะมาขอกอดหน่อยว่ะพูดพร้อมกับขยับเข้าไปใกล้และทำท่าจะกอดเข้มจริงๆแต่เข้มกลับถอยหนีซะงั้นอย่าเข้ามานะเว้ยไม่งั้นกระถีบจริงๆด้วยกันจึงได้ล้มเลิกความคิดที่จะกอดเพื่อนและยิ้มย่องอยู่ในใจแผนการมีแฟนหลอกๆในครั้งนี้จะต้องได้ผลการดูตัวในครั้งนี้จะต้องไม่เกิดขึ้นการรีบกลับมาที่บ้านเขาลิสต์รายชื่อของเพื่อนผู้หญิงทั้งหมดที่เขารู้จักไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสมัยเรียนมหาลัยมัธยมหรือแม้กระทั่งตอนเรียนประถมอ้อยเพิ่งแต่งงานไปเมื่อปีที่แล้ววันนี้ก็เพิ่งคลอดดาวเดือนก็ลูก2ฟ้าพราวก็เพิ่งแต่งงานรอบที่3เฮ้ยปรากฏว่าเพื่อนผู้หญิงที่เขารู้จักไม่มีใครโสดสักคนโอ้ยจะทำยังไงดีกันตะโกนออกมาเสียงดัง
พร้อมกับล้มตัวลงนอนบนเตียงกว้างจะทำยังไงดีจะทำยังไงดีเขาได้แต่คิดแบบนี้วนไปวนมาอุ๊ยระวังค่ะคุณป้าพร้อมกับวิ่งเข้าไปประคองป้าคนนั้นให้ลุกขึ้นเอ็นดูเดินผ่านมาพอดีกับที่คุณหญิงการดาสะดุดก้อนหินหกล้มขอบใจมากจ้ะหนูพอดีคุณหญิงการดายืนได้มั่นคงแล้วเอ็นดูจึงปล่อยแขนของท่านและทำท่าจะเดินผละจากไปเดี๋ยวก่อนแม่หนูมาทำบุญเหมือนกันเหรอจ๊ะไม่รู้ว่าเพราะอะไรแต่คุณหญิงรู้สึกถูกชะตากับแม่หนูคนนี้เหลือเกินหน้าตาก็สะสวยแถมยังมีน้ำใจช่วยประคองคนแก่อีกด้วยใช่ค่ะหนูว่าจะมาขอพรกับหลวงพ่อท่านเสียหน่อยเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตนะคะเอ็นดูก็หวนคิดถึงเหตุการณ์เมื่อหลายวันก่อนพลางอธิษฐานในใจสาธุขอให้มีตังค์ชดใช้ค่าเสียหายนายคนนั้นแต่ถ้าเป็นไปได้ขออย่าให้ได้พบเจอกันอีกเลยยิ่งดีป้าก็มาทำบุญเหมือนกันเราเข้าไปพร้อมกันเลยดีไหมจะได้มีเพื่อนป้าชื่อการดาแล้วหนูล่ะชื่ออะไรเหรอจ๊ะคุณหญิงเอ่ยชวนหญิงสาวตรงหน้าพร้อมกับถามเธอไปด้วยหนูชื่อเอ็นดูค่ะถ้าคุณป้าไม่รังเกียจเราเข้าไปพร้อมกันเลยก็ดีเหมือนกันนะคะแล้วคุณหญิงการดากับเอ็นดูก็เดินเข้าไปในศาลาการประเรียนพร้อมกันแล้วก็พูดคุยกันอย่างสนุกสนานและถูกคอหลังจากที่ทำบุญแล้วคุณหญิงการดากับเอ็นดูก็เดินเที่ยวในบริเวณวัดอีกด้วยบ้านหนูอยู่แถวนี้เหรอจ๊ะหนูเช่าหอพักอยู่ใกล้ๆแถวนี้ล่ะค่ะคุณป้าหนูมาจากต่างจังหวัดค่ะทั้งสองพูดคุยกันต่ออีกสักพักก็แยกย้ายกันกลับคุณหญิงรู้สึกชอบพอกับอัธยาศัยของเอ็นดูเป็นอย่างมากไม่ได้นึกรังเกียจเลยว่าเธอเป็นเพียงสาวต่างจังหวัดธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นหากเป็นไปได้อยากให้เธอเป็นลูกสะใภ้เสียด้วยซ้ำพอนึกมาถึงตรงนี้คุณหญิงก็สะดุดกับความคิดของตัวเองพลางคิดไปถึงเจ้าลูกชายตัวดีที่อายุเข้าเลข3แล้วแต่กลับไม่คิดที่จะมีครอบครัวเป็นฝั่งเป็นฝาเสียทีแล้วผู้หญิงแต่ละคนที่ควงน่ะไม่ถูกใจท่านเลยสักคนฮัดชิวใครคิดถึงเราวะเนี่ยกันพึมพำออกมาพร้อมกับขยี้จมูกไปด้วยเขานั่งอยู่บนเก้าอี้บุนวมตัวใหญ่และตั้งใจทำงานอย่างขมักเขม้นแท้จริงแล้วในเวลาทำงานกันเองก็จริงจังและตั้งใจเป็นที่สุดไม่อย่างนั้นเขาคงไม่นำพากิจการที่รับช่วงต่อจากพ่อขยายใหญ่โตแบบก้าวกระโดดแบบนี้แม้ภาพลักษณ์ภายนอกจะดูเสเพลและเจ้าชู้แต่ความจริงแล้วเขาเพียงแค่รักอิสระก็เพียงแค่เท่านั้นเช้าวันนี้เอ็นดูตื่นเต้นเป็นอย่างมากเพราะว่าเป็นวันเริ่มงานวันแรกของเธอตำแหน่งผู้ช่วยเลขาของประธานบริษัทอสังหาริมทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศก็สร้างความกดดันให้เธอไม่น้อยเอาวะสู้ๆเธอบอกกับตัวเองในกระจกก่อนจะเดินออกจากห้องพักไปขึ้นมอเตอร์ไซค์วินที่หน้าปากซอยเธอมาถึงบริษัทก่อนเวลาเข้างานเล็กน้อยและเข้าไปสอบถามประชาสัมพันธ์สาวสวยซึ่งเธอก็ได้รับคำแนะนำเป็นอย่างดีเอ็นดูขึ้นลิฟต์ไปยังชั้นที่99แล้วก็ได้พบกับอรนุชสุภาวดีสาวใหญ่วัย48ปีซึ่งเป็นเลขาของคุณกันประธานบริษัทเอ็นดูใช่ไหมพร้อมเริ่มงานแล้วนะเธอเอ่ยถามเอ็นดูอีกครั้งเพื่อความแน่ใจเอ็นดูจึงยกมือไหว้พร้อมกับตอบออกไปด้วยน้ำเสียงที่มั่นใจใช่ค่ะพี่หนูคือเอ็นดูและหนูก็พร้อมเริ่มงานแล้วค่ะอรนุชพยักหน้าและบอกให้เอ็นดูเดินตามไปที่โต๊ะและแนะน
หน้าที่ส่วนใหญ่ที่เธอต้องดูแลเจ้านายของเราเอ่อคุณกันน่ะจะเข้ามาบริษัทในช่วงประมาณ10 โมงเอ็นดูก็ดูตามตารางงานของเจ้านายเลยว่ามีอะไรบ้างเอ็นดูพยักหน้าและมองตารางงานในหน้าจอคอมพิวเตอร์พร้อมกับดูเวลาไปด้วยใกล้จะ10 โมงแล้วตอน10 โมงครึ่งเจ้านายจะมีประชุมกับผู้บริหารเธอจึงจัดเตรียมแฟ้มเอกสารที่ใช้ในการประชุมเอาไว้ให้เขาเจ้านายมาถึงแล้วเดี๋ยวเอากาแฟนี่ไปเสิร์ฟแล้วก็เอาเอกสารนี่ไปให้ท่านเซ็นเอ็นดูจึงถือถาดกาแฟและหอบแฟ้มเอกสารเดินตรงไปยังห้องทำงานที่มีป้ายติดไว้ว่าประธานบริษัทเธอเคาะประตู3 ครั้งก่อนจะเปิดเข้าไปพอเข้าไปในห้องก็วางถาดกาแฟลงบนโต๊ะตัวใหญ่พร้อมกับเอ่ยออกมาว่ากาแฟแล้วนี่เอกสารค่ะการเงยหน้าขึ้นมาเพราะจำได้ว่าไม่ใช่เสียงของพี่อรนุชพ่อเขาเงยหน้าและได้สบตากับคนที่นำกาแฟมาให้เขาก็ร้องเฮ้ยทันทีรวมถึงเธอคนนั้นก็ร้องเฮ้ยออกมาเช่นกันเฮ้ยนี่คุณเฮ้ยนี่คุณตายแล้วนี่มันจะโลกกลมเกินไปแล้วมั้งบริษัทก็มีตั้งหลายบริษัททำไมนายคนนี้จะต้องมาเป็นประธานบริษัทที่เธอทำงานอยู่ด้วยเอ็นดูคิดในใจและเตรียมจะหนีส่วนทางด้านการนั้นก็รู้สึกว่าโชคดีเป็นอย่างมากที่ได้มาเจอเธออีกครั้งโดยที่ไม่ต้องตามหาตัวเธอให้วุ่นวายเดี๋ยวจะจัดการซะให้เข็ดหลาบโทษฐานที่เขาเสียท่าให้แก่เธอหยุดกันพูดด้วยเสียงดุดันเพราะเห็นว่าเธอกำลังจะหนีกันจึงบอกให้เธอหยุดเอ็นดูสะดุ้งโหยงกับเสียงดังของเขาและหยุดอยู่กับที่ทันที250,000ค่าซ่อมรถของผมจะรับผิดชอบยังไงไม่ทราบฉันขอทยอยจ่ายได้ไหมคะไม่ได้ตอนแรกผมก็ว่าจะไม่เอาเรื่องคุณหรอกแต่พอคุณหนีแบบนั้นผมก็เลยไม่พอใจและคุณต้องหาเงินมาจ่ายให้ผมให้ได้ภายในวันนี้ไม่อย่างนั้นผมจะแจ้งตำรวจจับคุณแน่การขู่เธอเสียยืดยาวเอ็นดูทำได้แค่เพียงเงียบและขณะที่เธอกำลังจะพูดอะไรเพื่อจะขอไกล่เกลี่ยประนีประนอมนั้นเสียงโทรศัพท์มือถือของกันก็ดังขึ้นเขาจึงกดรับและกรอกเสียงไปตามสายครับแม่อะไรนะอีก3 วันแล้วเขาก็พูดคุยกับปลายสายอีก2-3 ประโยคก่อนจะกดวางสายตายแล้วตายแน่แต่เอ๊ะเดี๋ยวก่อนคุณมีแฟนหรือยังเอ็นดูเองก็เพราะงงกับท่าทีและคำถามของเขาเมื่อกี้ยังขู่เธออยู่เลยว่าจะแจ้งตำรวจจับเธอแต่พอมาตอนนี้กลับถามว่าเธอมีแฟนหรือยังดูเหมือนว่าเขาจะเปลี่ยนอารมณ์เร็วเกินไปหน่อยผมถามว่าคุณมีแฟนหรือยังคราวนี้เขาเปลี่ยนน้ำเสียงราบเรียบและจริงจังมากขึ้นเอ็นดูจึงซุดลงนั่งที่เก้าอี้ตรงข้ามกับโต๊ะทำงานของเขาโดยที่เขายังไม่ได้อนุญาตแต่ก็ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้สนใจว่าเธอจะนั่งหรือว่าเธอจะยืนยังค่ะฉันยังไม่มีแฟนถ้าอย่างนั้นเราก็มีเรื่องต้องคุยกันยาวเดี๋ยวเที่ยงนี้คุณไปทานข้าวกับผมไปเข้าห้องประชุมได้พอพูดจบเขาก็ลุกขึ้นยืนเธอจึงลุกขึ้นยืนตามเขาไปและหอบแฟ้มเอกสารเดินตามเข้าไปในห้องประชุมทันทีการประชุมผ่านไปด้วยดีไม่มีปัญหาอะไรไตรมาสนี้มีผลกำไรเพิ่มขึ้น 20%ผู้ถือหุ้นทุกคนยิ้มแก้มปริและแล้วก็ถึงเวลาเที่ยงเอ็นดูจำต้องไปทานข้าวกับเขาด้วยความจำเป็นเพราะเขาบอกว่าจะไม่ติดใจเรื่องค่าซ่อมรถ
แถมยังมีเงินพิเศษให้เธอเพิ่มอีกด้วย แต่มีข้อแม้ว่าเธอจะต้องทำงานอะไรบางอย่างให้กับเขา เมื่อเข้ามาในร้านอาหารและหาที่นั่งได้เรียบร้อยกันก็คุยเรื่องงานที่เขาจะให้เอ็นดูทำทันทีแบบไม่อ้อมค้อม เอาล่ะผมจะไม่อ้อมค้อมคุณมาเป็นแฟนกับผมพอเขาพูดจบเอ็นดูก็อ้าปากหวอดูท่าว่านายคนนี้จะขาดแคลนผู้หญิงนี่เขาไม่รู้หรือไงว่าการที่คนจะคบเป็นแฟนกันนั้นมันต้องเริ่มต้นจากความรักเสียก่อนไม่ใช่ว่าเพิ่งจะเจอหน้ากันแค่ครั้ง2 ครั้งก็จะมาบังคับฝืนใจให้เป็นแฟนกันแบบนี้พอเห็นท่าทางของเธอกันก็พอจะเดาออกว่าเอ็นดูคิดอย่างไรเขาจึงโบกไม้โบกมือและรีบอธิบายให้เธอเข้าใจทันทีมันไม่ใช่แบบนั้นที่ผมบอกให้คุณมาเป็นแฟนกับผมนั้นก็แค่เป็นแฟนหลอกๆผมไม่ได้พิศวาสอะไรคุณขนาดนั้นหรอกนะอีกอย่างผมก็ไม่ได้ขาดแคลนผู้หญิงด้วยแค่ผมมีความจำเป็นอะไรบางอย่างเท่านั้นเขาอธิบายเสียยืดยาวเอ็นดูเองก็สะดุ้งในใจเขารู้ความคิดเธอได้ยังไงเนี่ยแค่แฟนหลอกๆเหรอคะแล้วคุณจะไม่คิดค่าซ่อมรถจากฉันจริงๆใช่ไหมเอ็นดูถามย้ำอีกรอบกันพยักหน้าและเล่าเรื่องราวทุกอย่างให้เอ็นดูฟังว่าทำไมเขาจึงต้องให้เธอมาช่วยเป็นแฟนหลอกๆให้กับเขาโอเคค่ะแค่นี้ไม่มีปัญหาแล้วคุณจะให้ฉันเริ่มงานเมื่อไหร่แล้วมีระยะเวลาเท่าไหร่คะเริ่มเย็นนี้เลยเดี๋ยวผมจะพาคุณไปพบกับแม่ของผมคงต้องขอข้อมูลคุณเพิ่มเติมนิดหน่อยเช่นวันเกิดส่วนสูงน้ำหนักอาหารที่ชอบส่วนระยะเวลาขอแค่ให้คุณแม่ยกเลิกการดูตัวหน้าที่ของคุณก็สิ้นสุดลงเอ็นดูจึงบอกข้อมูลที่เขาต้องทราบให้แก่เขาไปพร้อมทั้งพูดคุยทำความเข้าใจกันอีกเล็กน้อยเอาเป็นว่าตามนี้นะเราคบกันมาได้3 เดือนแล้วส่วนอาหารที่คุณชอบก็อาหารไทยทุกอย่างชอบเข้าวัดทำบุญแล้วก็วันเกิดคุณ15 มีนาอ้าวก็เดือนหน้าแล้วนี่ใช่ค่ะวันเกิดฉันเดือนหน้านี่แหละครบ25 ปีพอดีส่วนคุณก็ชอบทานขนมจีนน้ำยาวันเกิดก็22 สิงหาชอบสะสมรถสปอร์ตและงานอดิเรกคือแข่งรถกันพยักหน้ารู้สึกพอใจในความจำของเธอใบหน้าจิ้มลิ้มริมฝีปากแดงอวบอิ่มดวงตากลมโตสดใสซ่อนความซุกซนเอาไว้ในนั้นและเส้นผมดำคลับที่ยาวสลวยไปถึงกลางหลังโดยรวมแล้วเอ็นดูเป็นผู้หญิงที่สวยน่ารักทีเดียวพอถึงตอนเลิกงานเอ็นดูก็มาพบกับแม่ของกันตามแผนการที่วางเอาไว้เธอรู้สึกประหม่าเล็กน้อยราวกับว่าจะไปพบกับแม่ของแฟนของเธอจริงๆได้แต่ท่องเอาไว้ในใจตอนนี้เธอเป็นแค่แฟนหลอกๆของเขาอย่าลืมตัวหรือแม้แต่เผลอใจเป็นอันขาดรูปลักษณ์ของการนั้นชวนให้สาวน้อยสาวใหญ่หลงไหลได้ง่ายๆรูปร่างสูงใหญ่จมูกคมดวงตาสุขใสและมีสันคางที่บึกบึนหน้าตาหล่อเหลามีหรือเอ็นดูจะไม่หวั่นไหวยิ่งพอมาใกล้ชิดกันแบบนี้ความหวั่นไหวของเธอก็เพิ่มเป็น2 เท่าคุณหญิงคะคุณกันพาผู้หญิงเข้าบ้านค่ะป้าปริกแม่บ้านเก่าแก่เดินมากระซิบกระซาบกับคุณหญิงการดาที่กำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่ที่ห้องนั่งเล่นเมื่อป้าปริกเห็นว่ากันพาผู้หญิงมาด้วยแถมท่าทางยังคุยกันกระหนุงกระหนิงดูความสัมพันธ์แล้วไม่น่าจะธรรมดาเลยคุณหญิงการดาวางหนังสือที่กำลังอ่านอยู่ทันทีแล้วก็ขยับแว่นตากำลังจะลุกขึ้นเดินออกไปดูก็พอดีกับที่ลูกชายตัวดีของท่านเดินมาถึงคุณแม่
สวัสดีครับเขากล่าวทักทายมารดาพร้อมกับจูงมือของเอนดรูให้เดินเข้ามาหาท่านการนั่งลงที่โซฟาฝั่งตรงข้ามกับคุณหญิงและบอกให้เอนดรูนั่งลงข้างๆเขาเจอคุณแม่พอดีเลยผมพาแฟนมาแนะนำให้คุณแม่รู้จักครับพอพูดจบคำพูดของลูกชายคุณหญิงก็จ้องเขม็งไปยังร่างของผู้หญิงที่นั่งอยู่ข้างกายของกันทันทีหนูเอ็นดูคุณป้าสวัสดีค่ะกันนั้นพอเห็นท่าทางของเอ็นดูกับคุณหญิงแล้วก็แอบใจหายเกรงว่ามารดาจะจับได้แต่ก็ยังทำใจดีสู้เสือนี่อย่าบอกนะว่าสองคนรู้จักกันบังเอิญจริงๆเลย การหัวเราะกลบเกลื่อนแล้วก็พูดต่อว่ารู้จักกันก็ดีแล้วผมจะได้ไม่ต้องแนะนำอะไรมากคุณแม่ครับนี่เอ็นดูแฟนผมเองครับคุณหญิงหันไปมองเอ็นดูแล้วก็เอ่ยถามเธอออกมาจริงเหรอหนูเจ้ากันไม่ได้บังคับฝืนใจหรือว่าจ้างหนูมาหรอกนะกันกับเอ็นดูสะดุ้งเฮือกเกิดผิดพลาดอะไรตรงไหนทำไมถึงจะเกมเร็วแบบนี้ล่ะไม่ได้เราจะมายอมจำนนแค่นี้ไม่ได้การคิดในใจก่อนจะกล่าวออกมาว่าโถคุณแม่ก็จริงสิครับผมจะทำอย่างนั้นทำไมก็เพื่อตบตาฉันไงละยะแกไม่อยากไปดูตัวกับคนที่แม่หามาให้ไม่ใช่หรือไงแล้วนี่คบกันมากี่เดือนกี่ปีแล้วล่ะทำไมแม่ไม่ระคะระคายเลยเอ็นดูกับผมคบกันได้3 เดือนกว่าแล้วครับที่ไม่ได้เปิดเผยก็เพื่อให้แน่ใจในความรู้สึกเสียก่อนนะครับคุณแม่การอธิบายเหตุผลให้คุณหญิงการดาฟังพร้อมกลับหันไปขยิบตาให้เอ็นดูอย่างโล่งอกแอบถอนหายใจเฮ้อนึกว่าแม่จะจับได้เสียแล้วเอ็นดูเองก็โล่งใจไม่นึกว่าแม่ของนายคนนี้ก็คือป้าคนที่เธอเจอที่วัดวันนั้นโลกช่างกลมเสียจริงๆคบกันรักกันก็ดีแล้วล่ะว่าแต่จะแต่งงานกันเมื่อไหร่ล่ะจ๊ะเอ็นดูกับกันต้องหันไปมองหน้ากันอีกรอบก่อนที่เธอจะพูดแก้ไขสถานการณ์ออกมาคุณป้าคะหนูว่าอย่าเพิ่งรีบดีกว่าค่ะหนูกับคุณกันก็เพิ่งจะคบกันเองเราขอดูใจกันไปก่อนอีกสักระยะหนึ่งนะคะเอาอย่างนั้นก็ได้แต่หนูเรียกแม่ว่าแม่เถอะนะอย่าเรียกว่าป้าเลยค่ะคุณแม่เย็นวันนั้นเอ็นดูจำต้องทานข้าวที่บ้านของกันเพราะคุณหญิงการดาขยันขยอท่านถูกชะตากับเธอตั้งแต่พบเมื่อตอนที่อยู่ที่วัดยิ่งมารู้ว่าเธอเป็นแฟนกับลูกชายคุณหญิงก็ยิ่งชอบใจไม่ได้นึกรังเกียจเธอที่เป็นเพียงคนธรรมดาไม่ได้ร่ำรวยมาจากไหนขอแค่เธอกับลูกชายรักกันจริงคุณหญิงก็เห็นดีด้วยก่อนที่เอ็นดูจะกลับคุณหญิงการดายังกำชับให้กันพาเธอมาหาบ่อยๆด้วยระหว่างที่ขับรถไปส่งเธอที่หอพักกันก็ขอบอกขอบใจเธอเป็นการใหญ่ขอบคุณคุณมากเลยนะแม่ผมท่านเชื่อสนิทเลยว่าเราเป็นแฟนกันไม่เป็นไรค่ะฉันต่างหากที่ต้องขอบคุณเพราะว่าเงิน250,000ฉันคงไม่มีปัญญาหามาจ่ายคุณง่ายๆแน่นี่แสดงว่าเราหมดหนี้กันแล้วใช่ไหมคะใช่แล้วคุณสบายใจได้กันบอกกับเธอหญิงสาวยิ้มพลางนึกขำความขี้งกของเธอคุณหญิงการดาสบายใจเป็นอย่างมากที่ลูกชายพาแฟนมาแนะนำให้รู้จักท่านบอกยกเลิกการดูตัวระหว่างกันกับผู้หญิงที่ท่านหามาให้ทันทีพลางคิดไปถึงอนาคตถ้าหากว่าการแต่งงานกับเอ็นดูแล้วก็จะมีหลานให้คุณหญิงก็คงจะไม่เหงาอีกต่อไปพอกันรู้ว่ามารดาของเขายกเลิกการดูตัวระหว่างเขากับผู้หญิงที่แม่หามาให้แล้วเขาก็มาบอกเอ็นดูว่าหน้าที่แฟนหลอกๆของเธอนั้นได้จบลงแล้ว
เอ็นดูรู้สึกเจ็บแปลกๆตรงอกข้างซ้าย แม้ว่าจะรู้ว่าจุดจบมันต้องเป็นแบบนี้อยู่แล้วก็ตาม แต่ว่าความรู้สึกมันก็ห้ามกันไม่ได้กันเองก็รู้สึกโผงเหวงเพราะช่วงที่ยังแสดงเป็นแฟนหลอกๆกันอยู่นั้นเขาไม่ได้คิดกับเธอเพียงแค่แฟนหลอกๆเท่านั้นแต่เขากลับหลงรักเธอเข้าเต็มเป่า1 เดือนต่อมาขณะที่กันกำลังทานข้าวอยู่นั้นคุณหญิงการดาก็พูดกับลูกชายขึ้นว่าเสาร์อาทิตย์นี้ชวนหนูเอ็นดูมาทานข้าวที่บ้านเรานะลูกแม่ไม่ได้เจอหน้าเธอนานแล้วแม่คิดถึงแกเองก็ช่างกระไรทำไมไม่พาเธอมาหาแม่บ้างพอแม่พูดจบกันก็แทบสำลักข้าวต้มงานเข้าแล้วสิเขาลืมนึกไปเลยว่าการเป็นแฟนกันนั้นจะต้องมีการไปมาหาสู่กันบ้างเป็นธรรมดาแล้วเขาจะทำยังไงดีเนี่ยเขาบอกกับเธอไปแล้วว่าหมดหน้าที่ของเธอแล้วนี่เฮ้ยจะทำยังไงดีวะไอ้เข้มก็ยังคงเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับเพื่อนเสมอเข้มเลื่อนตัวมาจากใต้ท้องรถจะไปยากอะไรวะเอ็งกับเธอก็เป็นแฟนกันจริงๆสิพูดจบเข้มก็เลื่อนตัวเข้าไปใต้ท้องรถอีกครั้งแล้วก็ไม่คุยกับกันอีกเลยกันนิ่งเงียบและคิดตามคำพูดของเพื่อนความจริงแล้วเขาเองก็รู้สึกกับเอ็นดูเกินเลยกว่าแฟนหลอกๆเหมือนกันเพราะเธอช่างน่ารักสดใสทำงานก็เก่งแถมยังคล่องแคล่วว่องไวเวลาที่เธออยู่ใกล้ๆแล้วเขาก็มีความสุขบางทีการที่มีคู่ครองอาจจะไม่ใช่เรื่องเลวร้ายก็ได้แม่ผมอยากพบคุณน่ะเสาร์อาทิตย์นี้คุณว่างหรือเปล่าเขาเอ่ยถามขณะที่เธอเอาแฟ้มเอกสารมาให้เขาเซ็นแต่ว่าคุณบอกว่าหน้าที่แฟนหลอกๆของฉันสิ้นสุดลงแล้วนี่คะช่วยผมอีกครั้งนะเสาร์นี้ไปทานข้าวที่บ้านผมแล้วผมจะบอกความจริงกับคุณแม่ทุกอย่างก็ได้ค่ะเอ็นดูไม่ได้ปฏิเสธเพราะเธอเองก็คิดถึงคุณหญิงการดาเหมือนกันและรู้สึกผิดที่รวมหัวกันกับกันหลอกลวงท่านอีกอย่างข้อนี้ก็เป็นที่สำคัญมากนั่นก็คือเธอเองก็รักกันจริงๆไม่ใช่ความรู้สึกของแฟนหลอกๆอีกต่อไปเช้าวันเสาร์กันไปรับเอ็นดูแต่เช้าเขาหอบกุหลาบช่อใหญ่ไปฝากเธอด้วยเธอยิ้มจนหน้าแดงและรับกุหลาบช่อนั้นมาสูดดมก่อนจะนำมันเอาไปไว้ในแจกันภายในบ้านมาแล้วเหรอจ๊ะเอ็นดูหายไปนานเลยอย่าบอกนะว่าทะเลาะกันน่ะเมื่อเธอมาถึงบ้านคุณหญิงก็รีบออกไปรับท่านดีอกดีใจเป็นอย่างมากลูบหลังลูบไหล่เธอเป็นการใหญ่ไม่ใช่ค่ะคุณแม่เราไม่ได้ทะเลาะกันนะคะแต่ว่าเข้าไปในบ้านดีกว่าจ้ะเธอทำท่าทางจะพูดออกมาแต่ว่าคุณหญิงการดาพูดตัดบทเสียก่อนกันกับเอ็นดูเดินตามคุณหญิงเข้าไปในบ้านและเดินตรงเข้าไปในห้องอาหารวันนี้คุณหญิงการดาทำขนมจีนน้ำยาเพราะว่ากันบ่นอยากทานมานานแล้วคุณแม่ครับผมมีเรื่องจะสารภาพครับระหว่างที่ทานอาหารกันอยู่นั้นกันก็พูดออกมาคุณหญิงการดามองหน้าหนุ่มสาวทั้งสองคนสลับกันไปมาคือว่าผมกับเอ็นดูไม่ได้เป็นแฟนกันจริงๆหรอกครับแม่แค่ผมไม่อยากไปดูตัวก็เท่านั้นเองจึงจ้างเธอมาเป็นแฟนเพื่อหลอกคุณแม่นะครับหลังจากที่ลูกชายพูดจบคุณหญิงการดาก็มองหน้าหนุ่มสาวทั้งสองอีกครั้งก่อนจะพูดอะไรออกมาถึงลูกทั้งสองจะหลอกแม่แต่ความรู้สึกที่แท้จริงของลูกทั้งสองเป็นอย่างไรนั้นก็คงไม่สามารถหลอกตัวเองได้ทำไมไม่ทำตามหัวใจตัวเองล่ะลูกพอคุณหญิงการดาพูดจบกันกับเอ็นดูก็มองหน้ากันเพราะยังไม่ทันระวังความรู้สึกอีกอย่าง
พอมีคนมาพูดกระตุ้นแบบนี้ ดวงตาซึ่งเป็นหน้าต่างของหัวใจก็เปิดเผยความจริงออกมา เอ็นดูหลบสายตาของกันด้วยความเขินอาย เขาเปิดเผยความในใจออกมาหมดแล้วด้วยดวงตาคู่นั้น กันเองก็ใจเต้นแรง เพราะเอ็นดูเองก็เปิดเผยทุกอย่างออกมาหมดแล้วเช่นกัน ผ่านดวงตาคู่นั้น คุณหญิงกันดารอบยิ้มอย่างพอใจที่เห็นท่าทางของหนุ่มสาวทั้งสอง ถึงแม้ว่าความรู้สึกจะเริ่มต้นด้วยการเป็นแฟนหลอกๆก็ตาม แต่เมื่อความรักก่อเกิดขึ้นแล้ว มันจะต้องสานต่ออย่างแน่นอน กันกับเอ็นดูกุมมือกันเอาไว้ และยิ้มให้กันอย่างมีความสุข ถึงแม้ว่าจะไม่ได้พูดอะไรออกมา แต่ว่าความรู้สึกดีๆก็ถ่ายทอด ผ่านสายตา และสามารถรับรู้ได้ถึงความรู้สึก ทั้งสองตั้งใจเอาไว้ว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เขากับเธอจะเป็นแฟนกันจริงๆ ไม่ใช่แฟนหลอกๆอีกต่อไป จบบริบูรณ์